teacher. I be dripping that magic sauce, and they be staring like, who's the boss? Bonjour, hola, konnichiwa. เรียนอาจารย์ที่เคารพดิฉันนางสาวสถิดารัตน์นิตยวันวันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนกลุ่มที่จะมานำเสนอมินิโปรเจกต์ของวิชา Digital and Microprocessor ค่ะโดยโครงงานของเรามีชื่อว่า Smart Sprinkler เครื่องปล่อยน้ำอัตโนมัติวัตถุประสงค์ที่เราทำโครงงานนี้นะคะ 1. เพื่อศึกษาการทำงานและให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับไมโครคอนโทรลเลอร์ 2. เพื่อศึกษาการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับวัดความชื้นในดิน 3. เพื่อนำมาสร้างเป็นชิ้นงานตัวอย่างเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของไมโครคอนโทรลเลอร์ให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้รวมทั้งสามารถอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้ได้ค่ะ 1. ศึกษาลักษณะการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อประยุกต์ใช้ในการควบคุมการทำงานของเครื่องปล่อยน้ำอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นในดิน 2. ศึกษาระบบการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นในดินและโซลินอยด์วาลว์เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกันได้ 3. ศึกษาและเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งการให้อุปกรณ์ทั้งหมดในวงจรสามารถใช้งานได้จริง 4. ทดสอบการทำงานพร้อมทั้งแก้ไขปรับปรุงข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากอุปกรณ์ในระบบว่าสามารถทำงานและนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือไม่ค่ะ ส่วนถัดมาจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในโครงงานเริ่มจากจอแสดงผล LCD ขนาด 16x4 Solenoid Valve สวิตช์ทางเดียว Soil Moisture Sensor หรือเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินสายยางสำหรับเชื่อมต่อ Solenoid Valve และตรงนี้จะเป็นดินที่ใช้ทดสอบ Smart Sprinkler ของเราซึ่งจะมีทั้งหมด 3 สภาวะเริ่มจากดินแห้งดินปกติและดินเปียกดินแห้งจะเป็นดินที่นำไปตากแดดไว้แล้วเป็นเวลา 7 ชั่วโมงค่ะในส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่องเริ่มจาก Relay 4 Channel ซึ่งในกลุ่มของเราจะใช้เป็นรุ่น SRD 05 VDC SLC เชื่อมต่อกับบอร์ดไข่ปลาและ Arduino Uno R3 บอร์ดที่อยู่ตรงข้างกล่องนั้นก็จะเป็นบอร์ดเชื่อมต่อระหว่างเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นในดินกับ Arduino Uno R3 ซึ่งเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราถัดจากนั้นลงมาก็จะเป็นอะแดปเตอร์ขนาด5โวลต์นะคะเชื่อมต่ออยู่กับแบตเตอรี่ขนาด9โวลต์ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟเข้าไปให้ Arduino Uno R3 ในส่วนสุดท้ายจะเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟเข้าไปเลี้ยง Relay 4 Channel โมดูลของเราค่ะซึ่งตรงนี้จะใช้เป็นแบตเตอรี่ขนาด12โวลต์เชื่อมต่อโดยใช้แบตเตอรี่ขนาด9โวลต์อนุกรมกับแบตเตอรี่ 1.5 โวลต์2ก้อนซึ่งจะเชื่อมต่ออยู่ด้านล่างในกล่องนี้ค่ะในส่วนแรกจะเป็นหลักการการทำงานของบอร์ด Arduino Uno R3 ซึ่งเป็นตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ที่กลุ่มเราเลือกใช้ค่ะ 1. ใช้ IC Microcontroller Atmega 328 2. ใช้แรงดันไฟฟ้าเลี้ยง IC Microcontroller Atmega 328 ขนาด5โวลต์ 3. แรงดันไฟฟ้าป้อนที่บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์จะอยู่ในช่วง 7-12 โวลต์ 4. มีพอร์ต Digital Input หรือ Output Digital จำนวน 14 พอร์ต มีพอร์ต Power Bit Modulation Output จำนวน 6 พอร์ต 5. มีพอร์ต Analog Input จำนวน 6 พอร์ต 6. สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าแต่ละพอร์ตได้ 40 มิลลิแอมป์ 7. สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าในพอร์ต 3.3 โวลต์ ขนาด 50 มิลลิแอมป์ 8. มีพื้นที่หน่วยความจำโปรแกรม 32 กิโลไบต์ 9. มีพื้นที่หน่วยความจำชั่วคราวแบบ SRAM 2 กิโลไบต์ 10. มีพื้นที่หน่วยความจำถาวรแบบ EEPROM 1 กิโลไบต์ และ 11. ใช้ความถี่สัญญาณนาฬิกา 16 เมกะเฮิรตซ์ ในส่วนของการจ่ายไฟฟ้าจะมีทั้งหมด 4 พินแรกนะคะก็คือพิน V-in เป็นขาที่รับแรงดันไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายไฟฟ้าภายนอกพินต่อมาพิน 5 โวลต์จะเป็นขาที่จ่ายแรงดันไฟฟ้า 5 โวลต์ที่ได้รับจากแรงดัน V-in ผ่านวงจรเรกูเลเตอร์ภายในบอร์ดหรือจากแรงดันไฟฟ้าที่พอร์ต USB ต่อมาพิน 3.3 โวลต์จะเป็นขาจ่ายแรงดันไฟฟ้า 3.3 โวลต์ที่สร้างขึ้นโดยวงจรเรกูเลเตอร์ภายในบอร์ดโดยจะจ่ายกระแสสูงสุด 50 มิลลิแอมป์และพินสุดท้ายคือพิน GND หรือขากราวซึ่งจะเปรียบเสมือนสายดินของเรานะคะต่อมาจะเป็นในส่วนของ Analog พิน Analog ที่เราใช้จะมีพิน A3 A4 และ A5 พิน A3 จะเป็นพินที่เราใช้เชื่อมต่อกับตัวเซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นของเราค่ะพิน A4 และพิน A5 จะเป็นพินที่ใช้เชื่อมต่อกับจอแสดงผล LCD ที่พอร์ต SDA และ SCL และตรงนี้นะคะจะเป็นพอร์ต USB ที่เราใช้เชื่อมต่อเพื่ออัปโหลดโค้ดเข้าไปในบอร์ด Arduino ตรงนี้จะเป็นอะแดปเตอร์สำหรับแปลงไฟเข้าบอร์ด Arduino ค่ะถัดมานะคะจะเป็นบอร์ดไข่ปลาหลักการทำงานของบอร์ดไข่ปลาก็คือจะเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ต่างๆเข้ากับ Arduino Uno ค่ะ Relay เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งซึ่งทำหน้าที่ตัดต่อวงจรแบบเดียวกับสวิตช์โดยควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้า Relay มีหลายประเภท
มีตั้งแต่รีเลย์ขนาดเล็กที่ใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปจนถึงรีเลย์ขนาดใหญ่ที่ใช้ในงานไฟฟ้าแรงสูงโดยมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันออกไปแต่มีหลักการทำงานที่คล้ายคลึงกันซึ่งก็คือเมื่อเราจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ไหลผ่านขดลวดภายในตัวรีเลย์ขดลวดจะเกิดการเหนี่ยวนำและทำหน้าที่เสมือนแม่เหล็กไฟฟ้าส่งผลให้ขาคอมที่เชื่อมต่ออยู่กับหน้าสัมผัส NC หรือ normally closed ในสภาวะที่ยังไม่เกิดการเหนี่ยวนำจะย้ายกลับเชื่อมต่อกับหน้าสัมผัส NO หรือ normally open แทนและปล่อยให้ขา normally closed ลอยเมื่อมองที่ขา normally closed กับคอมและ normally open กับคอมจะเห็นว่ามีการทำงานปิดดับลักษณะคล้ายการทำงานของสวิตช์เราสามารถอาศัยคุณสมบัตินี้ไปประยุกต์ใช้กับตัวโซลินอยด์วาล์วของเราซึ่งจะเป็นการควบคุมการปิดเปิดวาล์วต่อมานะคะตัว soil moisture sensor ค่ะหลักการทำงานของ soil moisture sensor หรือเซนเซอร์ตรวจวัดความชื้นในดินในการวัดค่าความชื้นในดินเราจะนำเอาแท่งอิเล็กโทรดปักลงไปในดินที่เราต้องการจะวัดซึ่งหลักการวัดก็คือเราจะวัดค่าความต้านทานระหว่างอิเล็กโทรดทั้งสองข้างถ้าหากว่าเราอ่านค่าความต้านทานได้น้อยก็จะแปลว่าในดินมีความชื้นมากทำให้เราสั่งค่าว่ามันไม่ต้องรดน้ำอีกแล้วส่วนในกรณีที่อ่านค่าความต้านทานได้มากก็จะแปลว่ามีความชื้นในดินน้อยหรือดินแห้งมากๆต้องมีการรดน้ำเพิ่มในส่วนของ soil moisture sensor module นี้สามารถให้ค่าได้2แบบคือแบบอนาล็อกและแบบดิจิตอลหากเราให้ตัว soil moisture sensor module ของเราอ่านค่าแบบอนาล็อกมันจะอ่านค่าความชื้นและให้ค่าตั้งแต่0ถึง 1024 และถ้าหากว่าเราอ่านค่าแบบดิจิตอลจะอ่านค่าโดยเปรียบเทียบกับค่าที่ตั้งไว้ถ้ามากกว่าก็จะให้ลอจิกเป็น high และถ้าต่ำกว่าจะให้ลอจิกเป็น low โดยเซนเซอร์ soil moisture ที่เราใช้นะคะจะเป็นการอ่านค่าแบบอนาล็อกก็คืออ่านค่าตั้งแต่0ถึง 1024 หากอ่านค่าได้0จะแปลว่ามีความชื้นมากเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ในจอ LCD ของเราจะออกมาเป็น 100%แต่หากว่ามันอ่านค่าออกมาได้ 1024 จะแปลว่าดินมีความแห้งหรือมีความชื้นน้อยมากอุปกรณ์นี้ก็คือตัวโซลินอยด์วาล์วโซลินอยด์วาล์วเป็นอุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่มีหลักการการทำงานคล้ายกับรีเลย์ภายในโครงสร้างของโซลินอยด์จะประกอบด้วยขดลวดที่พันอยู่รอบแท่งเหล็กที่ภายในประกอบด้วยแม่เหล็กชุดบนกับชุดล่างเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านขดลวดที่พันรอบแท่งเหล็กจะทำให้แท่งเหล็กชุดล่างมีอำนาจแม่เหล็กดึงแท่งเหล็กชุดบนลงมาสัมผัสกันทำให้วงจรสามารถทำงานได้เมื่อวงจรถูกตัดกระแสไฟฟ้าจะทำให้แท่งเหล็กส่วนล่างหมดอำนาจแม่เหล็กสปริงก็จะดันแท่งเหล็กส่วนบนกลับสู่ตำแหน่งปกติจากหลักการดังกล่าวของโซลินอยด์ก็จะนำมาใช้ในการเลื่อนลิ้นวาล์วของระบบนิวเมติกการปิดเปิดการจ่ายน้ำหรือของเหลวอื่นๆหน้าจอแสดงผล LCD ย่อมาจาก Liquid Crystal Display ซึ่งเป็นจอที่ทำมาจากผลึกคริสตัลเหลวหลักการคือด้านหลังจอจะมีไฟส่องสว่างหรือที่เรียกว่าแบ็คไลท์เมื่อมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปกระตุ้นที่ผลึกก็จะทำให้ผลึกโปร่งแสงทำให้แสงที่มาจากไฟแบ็คไลท์แสดงขึ้นมาบนจอส่วนอื่นที่โดนผลึกปิดกั้นไว้จะมีสีที่แตกต่างกันตามสีของผลึกคริสตัลเช่นสีเขียวหรือสีฟ้าทำให้เมื่อมองไปที่จอก็จะพบกับตัวหนังสือสีขาวและพบกับพื้นหลังสีต่างๆกันจอ LCD ของเราจะใช้เป็นแบบ Character LCD ขนาด 16:4 หมายความว่าใน1แถวจะมีตัวอักษรใส่ได้16ตัวและมีทั้งหมด4บรรทัดค่ะการเชื่อมต่อกับจอ Character LCD จะมีทั้งหมด2แบบคือแบบขนานและแบบอนุกรมซึ่งในตัว LCD ที่เราใช้นะคะจะเป็นการต่อแบบขนานก็คือจะเชื่อมต่อจอ LCD เข้ากับบอร์ด Arduino โดยตรงซึ่งจะเชื่อมต่อแบบ 4 บิตค่ะขาพอร์ต GND และ VCC ของหน้าจอ LCD เราจะเชื่อมต่อกับตัว Arduino Uno R3 ผ่านบอร์ดไคปาและตัว SDA กับ SCL ของจอแสดงผล LCD นะคะเราจะเชื่อมต่อกับ Arduino Uno R3 โดยตรงค่ะค่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบโครงสร้างซอฟต์แวร์นะคะเราจะใช้การเขียนโค้ดเพื่อควบคุมและสั่งการอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในชิ้นงานของเราเนี่ยให้มันทำงานร่วมกันได้โดยอันดับแรกนะคะเราจะประกาศว่าเราใช้ library ของ Liquid Crystal ประเภทของหน้าจอ LCD I2C ที่มีขนาด 16x4 บรรทัดค่ะต่อมาจะเป็นการประกาศพินของอุปกรณ์เราจะให้วาล์วกับรีเลย์เนี่ยทำงานร่วมกันโดยรีเลย์ที่เราจะใช้รีเลย์ in 2ก็คือรีเลย์ของช่องที่2โดยที่วาล์วพินเนี่ยก็จะมาต่อร่วมด้วยต่อที่ Arduino พินที่6ส่วนเซนเซอร์เราจะต่อเข้าที่ Analog ของช่อง A3 ส่วน in moist กับ in timer ที่เราให้เป็น0เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรสำหรับการเก็บค่าความชื้นค่ะต่อมาในส่วนของ Y setup นะคะจะเป็นการเตรียมโปรแกรมและเตรียม Arduino ให้พร้อมใช้งาน Serial ตรงนี้เหมือนจะเป็นการเซตค่าแล้วก็ให้มันเริ่มต้นให้โปรแกรมเนี่ยทำงานได้ต่อมาในการประกาศ Input Output ของอุปกรณ์นะคะเราจะประกาศ
pin mode ให้ M sensor เป็น input relay เป็น output ถ้า relay high output valve pin เนี่ยก็จะ output ก็คือถ้าสมมติดิจิตอลอ่านเข้ามาได้เป็น0เนี่ย relay ก็จะสั่งการให้ valve เนี่ยปล่อยน้ำออกมาค่ะต่อมาก็จะเป็นส่วนของ while loop นะคะที่เราเขียน LCD clear อันดับแรกเนี่ยเพื่อสั่งการให้หน้าจอของเราเนี่ยเคลียร์ทุกอย่างที่มีแล้วมันก็จะเริ่มรันค่าของเซ็นเซอร์ที่อ่านมาได้แต่ละตัวทุกๆ1 วินาทีค่ะ in m valve เท่ากับ analog read วงเล็บ m sensor ตัวนี้เราจะประกาศให้ตัวแปร m valve เนี่ยมีค่าเท่ากับเซ็นเซอร์ที่อ่านออกมาได้ส่วน in percentage map ตรงนี้นะคะมันจะเป็นการ calibrate the sensor and change the mapping value accordingly โดย map ตัวนี้มันจะเป็นคำสั่งกำหนดให้ค่าที่รับมาได้ของ m valve เนี่ยเอามา 10% ก็คือถ้าค่าเซนเซอร์อ่านมาได้150จะกำหนดให้มีค่าความชื้นเท่ากับ 100% ถ้าค่าเซนเซอร์อ่านมาได้1023จะให้มีค่าความชื้นเท่ากับ 0% ค่ะตรงนี้ serial pin นะคะก็จะเป็นค่าที่เอามาที่จะโชว์ใน serial monitor ที่เช็คในคอมได้ค่ะส่วนตรงนี้นะคะ LCD จะเป็นการโชว์ทุกอย่างค่าที่เอามาได้เนี่ยขึ้นบนจอ LCD ค่ะค่าที่จะแสดงบนจอ LCD ก็จะมี moisture ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะกับค่า value ที่อ่านมาได้ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราเขียนกำหนดในการสั่งการหรือก็เป็นหัวใจหลักของการทำโปรเจกต์นี้นะคะก็คือถ้าเปอร์เซนเทจที่อ่านมาได้มากกว่า0และน้อยกว่า 35%รีเลย์จะสั่งให้วาล์วเปิดน้ำไหลออกมารดน้ำจนทำให้มีค่าความชื้นมากกว่า 35% ค่ะแต่ถ้าเมื่อค่าที่อ่านออกมาได้แล้วมากกว่า 35% น้ำจะไม่ไหลค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบที่ตัวแรกเลยนะคะเป็นดินแห้งค่ะเราจะใช้เซ็นเซอร์ทำการวัดความชื้นในดินค่ะค่าดินที่เราอ่านมาได้ตอนนี้นะคะจะมีค่าอยู่ที่ความชื้น 14% ค่ะซึ่งน้อยกว่าโค้ดที่เราเขียน 35% เมื่อดินที่มีความชื้นต่ำกว่า 35% น้ำจะทำการปล่อยออกจนกว่าความชื้นที่อ่านได้จะถึง 35% แล้วจะหยุดค่ะเมื่อความชื้นมากกว่า 35% น้ำจะหยุดนะคะต่อมาเป็นดินประเภทที่2นะคะเป็นดินปกติที่เราได้มาจากร้านขายดอกไม้ค่ะถ้าความชื้นที่อ่านได้ในดินปกติตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 55% นะคะหรือ 60% เลยค่ะเป็นดินที่ความชื้นปกติทั่วไปนะคะน้ำจะไม่ทำการไหลออกมาเลยค่ะต่อไปเราจะมาลองทดสอบดินที่มีความเปียกนะคะดินที่เปียกเนี่ยเราได้ราดน้ำลงไปให้มันชุ่มแล้วเดี๋ยวเราลองเสียบดูนะคะในความชื้นของดินที่เปียกตอนนี้อ่านค่าได้ 72% ค่ะซึ่งมีค่าที่ใกล้เคียงกับ 100% มากดังนั้นน้ำก็จะไม่ไหลออกมาค่ะหลังจากที่เราได้ทดสอบการใช้งานของ Smart Sprinkler เครื่องปล่อยน้ำอัตโนมัติไปแล้วนะคะจากการประดิษฐ์โครงงานของเราตัวนี้ Smart Sprinkler เราได้ประยุกต์ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์และเซ็นเซอร์ตรวจจับวัดค่าความชื้นในดินเพื่อควบคุมการเปิดปิดน้ำเมื่อทำการตัดแท่งอิเล็กโทรดของตัวเซ็นเซอร์นี้ลงไปในดินแล้วเซ็นเซอร์จะอ่านค่าความต้านทานในดินและส่งค่าให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino Uno R3 ควบคุมดีเลย์ให้ส่งค่าไปยังโซลินอยด์วาล์วโดยเซ็นเซอร์จะอ่านค่าทุกๆ1วินาทีและมีรีเลย์หน่วงเวลาไว้โดยจะเป็น1และ0ค่ะจากการทดลองเมื่อบอร์ด Arduino ได้รับสั่งดิจิตอลเป็นสัญญาณ1แล้วจะแปลว่าดินมีความชื้นมากก็จะส่งค่าไปสั่งการรีเลย์ให้ normally closed valve ในตัว solenoid valve ทำให้น้ำไม่ไหลแต่ถ้าหาก Arduino ได้รับค่าสัญญาณดิจิตอลเป็น0แล้วก็แปลว่าดินมีความชื้นน้อยหรือแห้งมากดังนั้นค่าก็จะทำการส่งไปให้รีเลย์ให้ทำการ normally open valve ในตัว solenoid valve ทำให้น้ำไหลออกจากสายยางฝั่งด้าน output ค่ะจากการทดลองเมื่อกี้เนี่ยเราได้ผลสรุปว่าตัวเครื่อง Smart Sprinkler ของเราสามารถทำงานได้ตรงตามวัตถุประสงค์โดยมีข้อผิดพลาดน้อยมากเลยค่ะ